ตัวหนึ่งจากขวาตัวหนึ่งรอบหน้าท่านี้ผมออกนะเซนเตอร์ตัวหนึ่งเซนเตอร์ตัวหนึ่งปักเล็กน้อยปักเล็กน้อยอยู่เซนเตอร์กับซ้ายอยู่พี่เควางปืนไปหน่อยวางปืนไว้ที่เบสขึ้นมาแล้วก็ตั้งกาดขวาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ตั้งกาดขวาขึ้นมาเล่นฝั่งนี้พี่กล่องไม่อยู่ด้านซ้ายกรรมการอยู่ด้านขวายังไม่พังใช่ไหมแม็กเฮ้ยต้องให้เขารีบๆหน่อยเขาจะได้ชิน มึงจะเล่นต่อกูรู้ ซานพร้อมครับนักกีฬาประจำจุดเลยอีกนอโอ้ลูก2 บาทโอ้โหเสียดาย10 เม็ดนี่ได้กินข้าวได้กินน้ำกูเพิ่งขึ้นมาเองได้แล้วเก่งติดยัง ได้แล้วครับ โอ้โหนั่นแหละใช้ปืนในแม็กไหม ไม่แดงด้วย ยิง5 วิได้จากขวา
ตายอยู่เตะขึ้นขาได้มันล็อกได้มันล็อกได้อยู่เก่งมันล็อกได้อยู่กัดขาขึ้นไปเลยได้จับขาหัวตัวยาวมาเสมออยู่1-1เฮ้ยไงเราชนะเราแม็กพัน เอายิ้วหน่อย พี่ต้อมอย่าอ่อยให้เกินเฟนนะพี่โอเคไหมเมื่อกี้อ่อยให้ใช่ไหม มองไม่เห็นตัวเขาวิ่งเลยแล้วไง ไม่เราเห็นพี่ต้อมพี่ต้อมผมไม่บอกอะไรให้มันย่อเยอะพี่โอ้ยคนแรกอีกแล้วว้าวได้จ้าพระจางเหรอพระจาง1พระจาง2ตัดพระจาง1ตัดซ้ายตัวเดียวคนสุดท้ายทุกทีหนักทุกรอบ น้องชายพี่เอ็กนี่คนแรกทุกทีมันแตกแตกกระจายเลยเราที่ถ่ายดูเป็นหน้าเลยเนี่ยเว้
นั่นไงกูว่าแล้วยืนลอยฐานโม่หมดหรือเปล่าไอ้แม็กหมดดิโอ้โหเหี้ย สวยชิบหายเลยลูก แต่ละคน ลมหมดเฮ้ย ไม่ถึงเลยยิงไม่ถึงเหี้ยเอายิงไม่ถึงถึงไหมพอแล้ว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  ลมหมดอ่ะลมหมดยังโดนเละอยู่แล้ว มือเคลื่องไกลกว่านะ แล้วลมเลยครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับไหวไหมครับ ไหวไหมจะพักก่อน โอ๊ตเช็คในทำจ็อบก่อนโอ๊ตเช็คในทำจ็อบอ่ะอย่าลืมจ็อบเช็คในดิเช็คพอเล่นไม่ได้มึงก็ต้องพยายามทำนอกต่อไงอัปเดตนอกด้วยอัปเดตนอกด้วย ได้นะ